วัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวสัมพันธ์เจริญชื่อเล่นชื่อฟ้ากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 2 โรงเรียนบ้านลาดพัทยาวันนี้จะมาเดี่ยวข้อมูลใหญ่เพลงการละเวกเล็ก 2 ชั้นเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ